สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์โมดิฟายนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเช็คเครื่องซักผ้านะครับอาการเสียก็คือว่าน้ำไหลตลอดเวลาเราซักผ้านะครับน้ำมันจะไหลออกที่ท่อระบายตลอดนะครับผมทำให้เวลาซักไปน้ำมันก็จะลดลงนะครับแห้งไปเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้นะครับสามารถตรวจเช็คได้ด้วยตนเองนะครับผมไม่ยากนะครับลองมาดูก่อนนะครับผมอาการก็คือว่าน้ำนะครับเติมน้ำเข้าไปแล้วนะครับน้ำมันไหลออกเลยนะครับโดยที่ไม่ได้กดสั่งให้น้ำไม่ได้สั่งน้ำทิ้งนะครับผมน้ำก็จะไหลออกตลอดนะครับผมทำให้น้ำข้างในถังเนี่ยเติมเรื่อยๆนะครับน้ำลดลงแล้วก็ทำให้โปรแกรมมันก็เติมน้ำไปเรื่อยๆทีนี้เรามาดูเลยครับว่าเช็คตรงจุดไหนนะครับทำเองได้ครับผมมาเลยนี่นะครับก่อนอื่นนะครับให้แกะฝาหลังนะครับผมนี่นะฝาครอบด้านหลังออกนะครับแกะฝาครอบด้านหลังออกเลยนะครับผมแล้วเรามาดูนะครับนี่ข้างล่างนะครับผมข้างล่างมันจะเป็นวาล์วปิดเปิดน้ำทิ้งนะครับผมนี่วาล์วปล่อยน้ำทิ้งก็คือตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับผมนี่เดี๋ยวมาดูนะครับว่าทำไมนะครับมันเกิดจากอะไรที่ว่าน้ำมันไหลออกตลอดเวลาหรือไม่ก็บางคนนะครับมันไม่คายน้ำนะครับน้ำไม่ไหลก็มีหรือว่าเดี๋ยวนะครับหามุมแป๊บนึงนี่นะครับก็คือจะวาล์วตัวนี้นะครับสังเกตตรงนี้มันจะมีที่หมุนนะครับผมนี่นะครับก็สามารถใช้มือหมุนได้เลยนะครับก็นี่ใช้มือหมุนเลยนะครับหมุนออกมานะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบางครั้งมันอาจจะมีเศษเหรียญนะครับผมก็นี่ออกมาแล้วนะครับก็ใช้มือตรงนี้มันจะแคบหน่อยนึงนะครับดันเอามือดันนะครับผมเอามือดันในตัวกระเดื่องนี่หน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงครับมันติดกล้องนิดนึงใช้มือดึงตรงนี้นะครับนี่มือดันมาตรงนี้นี่เห็นไหมครับโอ้โหดูดิครับดูตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งนะผมเนี่ยเห็นไหมตรงนี้นะครับสกปรกมากเลยนะครับผมสกปรกมากเลยเนี่ยไอ้ตรงนี้นะครับถ้าเนี่ยมันเป็นคราบสกปรกเกาะแน่นเป็นเวลานานนะครับเนี่ยลูกยางตรงนี้เห็นไหมทั้งหมดเลยนะครับเราต้องถอดมาทำความสะอาดนะครับเห็นไหมดูดิสกปรกสุดๆเลยนี่ตรงนี้มันจะเป็นตัวนะครับผมไปกั้นน้ำนะครับเนี่ยเป็นตัวไปกั้นน้ำถ้าเรามันมีพวกเศษสิ่งสกปรกพวกนี้นะครับไปติดเยอะทำให้ตรงนี้มันปิดไม่สนิทน้ำมันก็จะไหลออกตลอดเวลานะครับผมเนี่ยทำให้น้ำในถังซักของเรานะครับเวลาซักผ้ามันลดลงแล้วครับผมเนี่ยโอเคก็ทุกอย่างตรงนี้ก็ถอดมาเลยครับนี่ถอดมาเลยครับมันจะมีสายสลิงนะครับผมเดี๋ยวนะไอชุดนี้นะครับก็ถอดออกเห็นนะนี่มันจะมีนี่ครับสามารถออกได้นะครับตรงล็อกตรงนี้นะเราหามุมดูนะครับผมเดี๋ยวก่อนนะนี่ผมกลัวท่านผู้ชมจะไม่เห็นนะครับนี่ก็ดันออกข้างล่างนะครับผมเดี๋ยวนะตรงนี้ดึงยืดออกอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยนี่เห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีล็อกมันอยู่นะครับเนี่ยนะกดสปริงออกนะครับนะเพื่อให้เห็นชัดเจนกดสปริงออกนะครับมันจะมีร่องของมันอยู่เห็นไหมเนี่ยครับมันจะมีร่องของมันอยู่นะเมื่อมีร่องของมันอยู่ก็นี่มันติดตรงที่ต้องถ่ายด้วยนะครับติดกล้องมันจะมีร่องของมันอยู่ก็นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นสปริงนะครับผมนี่นะครับนี่นะครับผมเนี่ยมันจะเป็นสปริงนะครับเห็นไหมเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยจุดที่ว่าสาเหตุเลยนะครับ
สาเหตุที่ทำให้เครื่องซักผ้าเราครับเนี่ยไหลตลอดเวลาน้ำนะครับเป็นคราบสกปรกบางทีก็มีเศษเหรียญนะครับผมเนี่ยก็ลองใช้มือนะครับเนี่ยลองรูปดูด้วยบางครั้งก็มีพวกเศษผ้านะครับเศษผ้าเศษผมเศษต่างๆนะครับเนี่ยมันไปติดไว้เห็นไหมโอเคก็แค่เอาตัวนี้ไปล้างทำความสะอาดนะครับก็เราก็สังเกตสภาพของลูกยางตรงนี้ด้วยนะครับถ้ามันกระด้างมันแข็งเนี่ยก็เปลี่ยนได้เลยนะครับตัวไม่กี่บาทตรงนี้แก้ปัญหาได้แน่นอนนะครับแต่ว่าที่แน่ๆก็คือทำความสะอาดก่อนนะครับโอเคเราไปทำความสะอาดเลยล้างเลยครับนะครับก็เปิดน้ำเลยทำความสะอาดล้างเท่านั้นเองนะผมตรงนี้ไม่มีอะไรนี่แต่ว่าโอ้โหมันของใครที่มีอาการนี้อยู่นะครับลองเลยครับคิดว่าชัวร์นะครับดูดิรับรองว่าประมาณนี้แน่เลยนะครับผมเนี่ยทุกอย่างตัวนี้ครับก็ยังโอเคอยู่ครับเนี่ยไม่เสื่อมสภาพนะครับดีมากเลยเพียงแค่มันสกปรกเกาะเท่านั้นเองไหมเนี่ยตัวนี้มันจะไปอุดตรงไอ้วาล์วตรงนั้นนะครับทางที่ว่าประตูน้ำนั่นเองนะครับเนี่ยแดนสปริงกดถือว่าโอเคอยู่นะครับผมสภาพดีอยู่เป็นว่าสิ่งสกปรกโอเคนะครับผมมาเลยครับมาถึงวิธีการใส่นะครับผมวิธีการใส่ก็นี่นะครับสังเกตร่องตรงนี้นะเนี่ยร่องตรงนี้นะครับเราก็เอาไอ้ตัวนี้นะครับเห็นไหมใส่ตรงร่องนี่ก่อนนะครับเห็นไหมเนี่ยใส่ร่องเข้าไปก่อนนะครับผมนี่ตรงนี้ก็ได้แล้วเห็นไหมเข้าล็อกแล้วนะครับเห็นไหมเอ่ยเนี่ยตอนเราถอดขึ้นข้างบนนะครับเนี่ยนี่ตอนเราถอดขึ้นข้างบนนะครับเห็นนะให้ดูอีกทีนึงนี่นะครับตอนใส่เห็นไหมเนี่ยมันจะมีร่องของมันอยู่นะครับมันจะมีร่องของมันอยู่ให้ใส่เข้าไปอย่างนี้นะนี่นะครับพื้นที่มันลำบากหน่อยนึงเนี่ยใส่เข้าไปดันเข้าไปอย่างนี้เท่านั้นเองเห็นไหมครับเข้าล็อกแล้วนี่นะครับพอเข้าล็อกปุ๊บเนี่ยแล้วก็เนี่ยดันเข้าไปเดี๋ยวนะครับปรับแป๊บนึงปรับแป๊บนึงโอเคนี่พอเข้าล็อกแล้วนะครับเนี่ยก็ดันเข้าไปเท่านั้นเองนะเพียงหน่อยนึงเนี่ยดันตัวนี้หน่อยนะครับเนี่ยผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆนะครับเนี่ยเห็นไหมเอ่ยบางมือนะเนี่ยดันตัวนี้นะครับเนี่ยมือดันตัวนี้ออกก่อนนะครับเนี่ยก็นี่นะครับก็ใส่อย่างนี้ไว้นี่จัดตำแหน่งนะครับจัดตำแหน่งเนี่ยอันนี้อยู่ด้านล่างนะครับนี่ก็ดันตัวนี้เข้าไปนะครับผมดันเข้าไปเลยไม่ต้องกลัวไม่พังนะครับผมตรงนี้ค่อยๆดันเข้าไปเห็นไหมเนี่ยมันก็เข้าได้แล้วเนี่ยครับทีนี้ก็เป็นการเนี่ยเห็นไหมก็ดันตรงนี้ให้มันตรงร่องเท่านั้นเองนะครับเนี่ยปล่อยเข้าไปตรงนี้มันก็อยู่ตำแหน่งเดิมมาแล้วเนี่ยก็ตัวนี้นะครับเนี่ยให้ตรงร่องรูเนี่ยเห็นไหมเท่านี้เองนะครับแล้วก็หมุนเท่านั้นเองนะครับผมเนี่ยนี่ตรงนี้มันเป็นสปริงก็ใช้มือหมุนนะครับ
นี่ก็หมุนตรงนี้ให้แน่นเท่านั้นเองนะครับเนี่ยหมุนตัวนี้ให้แน่นเท่านั้นเองให้แน่นๆก็ใช้2 มือช่วยอีกหน่อยก็ได้นี่เอาให้แน่นๆเลยนี่ครับโอเคเห็นไหมแค่นี้เสร็จแล้วนะครับเนี่ยเวลามันดึงน้ำนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเวลามันดึงปล่อยน้ำก็ประมาณนี้เห็นไหมครับเนี่ยนี่นะแค่นี้เองนะครับผมโอเคนะครับใครที่มีปัญหานะครับผมเวลาเครื่องซักผ้าครับซักผ้าแล้วมันเติมน้ำตลอดแล้วก็มันปล่อยน้ำทิ้งนะครับน้ำมันไหลออกจากท่อน้ำทิ้งตลอดเวลานะครับให้เช็คดูตัวนี้เลยนะครับเนี่ยเป็นวาล์ววาล์วตรงนี้นะครับเนี่ยวาล์วจ่ายน้ำตรงนี้นั่นเองนะครับเนี่ยนะตรงนี้นะครับลองเช็คดูนะครับเปิดเกลียวตรงนี้แล้วก็ดูลูกยางนะเพราะว่ามันอาจจะมีพวกสิ่งสกปรกต่างๆนะเข้าไปอุดตรงนี้นะครับผมนี่ก็ลองทำด้วยตัวเองได้นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะครับผมทุกท่านที่มีปัญหาเรื่องเครื่องซักผ้าอาการนี้นะครับผมก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม2 สิงห์โมดิฟายนะครับเพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม